ค่ะทุกคน ใครที่ได้จองโบ๊ยล้างผลไม้ดอยเกตมีไว้นะคะ แม่ค้าเก็บสดๆทุกวันแล้วก็ส่งให้นะคะทุกคน นี่นะนี่คือต้นโบ๊ยนะคะ นี่ต้องปีนขึ้นมาแบบนี้เลยนะทุกคน นี่สูงนะเขาขั้นสูงเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สั่งนะ สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ